เม็ดฝนเล็กๆโปรยปลายลงบนกระจกรถแข่งนิสสัน GT-R สีดำด้านที่จอดนิ่งอยู่บนเส้นสตาร์ทแสงไฟสปอตไลท์สาดส่องลงมาจากเสาสูงทำให้หยดน้ำบนพื้นถนนเปียกชื้นระยิบระยับราวกับเพชรเสียงเครื่องยนต์จากรถคู่แข่งคำรามก้องในความมืดผสานกับเสียงเชียร์จากผู้ชมที่แน่นขนาดบนอัธจันทร์มิ้นสูดหายใจลึกพยายามสงบจิตใจที่เต้นระรัวมือที่สวมถุงมือแข่งรถสีดำกำโพงมาลัยแน่นนี่คือการแข่งขันซุปเปอร์ GT รายการสุดท้ายของฤดูกาลบนสนามฟูจิสปีดเวย์เธอเป็นนักแข่งหญิงไทยคนแรกที่ได้มาถึงจุดนี้และคะแนนสะสมของเธอตามจากฝูงอยู่เพียง2 แต้มคุณมินครับสภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆแต่เรามั่นใจว่าคุณทำได้เสียงของโค้ชมาโนสดังผ่านวิทยุสื่อสารยางเปียกที่เราเลือกน่าจะเหมาะกับสภาพสนามที่สุดแล้วเข้าใจคามินตอบกลับด้วยน้ำเสียงมั่นใจพลางเหลือบมองกระจกมองข้างเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในชุดแข่งสีดำแดงผมยาวสีดำรวบเป็นหางม้าเรียบร้อยขอบคุณทุกคนที่เชื่อมั่นในตัวหนูนะคะรถทุกคันพร้อมแล้วนะครับเสียงของกรรมการดังผ่านลำโพงเริ่มนับถอยหลัง10 9 8มินรู้สึกถึงหยาดเหงื่อที่ไหลผ่านขมับเธอนึกถึงคำสอนของพ่อที่เคยบอกว่าลูกเกิดมาเพื่อสิ่งนี้นึกถึงรอยยิ้มของแม่ที่คอยให้กำลังใจเสมอแม้จะเป็นห่วงเธอแค่ไหนก็ตาม3 2 1ธงเขียวโบกสะบัดเสียงยางรถแข่งทั้ง10 คันบนถนนดังสนั่นควันขาวพวยพุ่งจากล้อหลังรถทุกคันพุ่งทะยานออกจากจุดสตาร์ทราวกับลูกธนูที่หลุดจากแล่งมินบังคับรถของเธอด้วยความชำนาญทุกการเหยียบคันเร่งทุกการหักพวงมาลัยล้วนผ่านการฝึกฝนมาอย่างโชคโชนเธอแซงขึ้นมาได้2 ตำแหน่งในโค้งแรกเยี่ยมมากครับเสียงโค้ชมาโนสดังขึ้นรักษาตำแหน่งนี้ไว้แล้วค่อยๆไล่ตามคันหน้ามินพยักหน้าความมั่นใจเริ่มก่อตัวขึ้นเธอรู้จักสนามนี้ดีรู้ว่าต้องเข้าโค้งอย่างไรจังหวะไหนต้องเบรกจังหวะไหนต้องเร่งแต่แล้วจู่ๆแสงสีม่วงอมฟ้าประหลาดก็สว่างวาบขึ้นตรงหน้ามันไม่ใช่แสงไฟจากสนามแข่งไม่ใช่แสงแฟลชจากช่างภาพมันเป็นแสงที่ผิดธรรมชาติอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนมินระวังเสียงโค้ชตะโกนผ่านวิทยุมินพยายามหักหลบแต่ไม่ทันรถของเธอพุ่งเข้าไปในม่านแสงนั้นเต็มโลกรอบตัวหมุนคว้างเสียงเครื่องยนต์เสียงฝนเสียงกรรมการทุกอย่างเริ่มเบาลงจนเหลือเพียงความเงียบร่างของเธอรู้สึกเบาหวิวราวกับกำลังล่องลอยอยู่ในอวกาศก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบลงความเจ็บปวดแล่นริ้วไปทั่วร่างเมื่อมินค่อยๆลืมตาขึ้นภาพแรกที่เห็นทำให้เธอต้องกระพริบตาทีๆเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ฝันไปท้องฟ้าเบื้องบนเป็นสีม่วงอมแดงราวกับพระอาทิตย์กำลังตกดินแต่แทนที่จะมีดวงอาทิตย์กลับมีดวงจันทร์3 ดวงลอยเรียงกันอยู่แสงสีเงินจากดวงจันทร์สาดส่องลงมาทำให้ทุกอย่างดูเหมือนอยู่ในความฝันรอบตัวเธอคือป่าประหลาดต้นไม้สูงใหญ่ราวกับตึก10 ชั้นลำต้นบิดเบี้ยวเป็นเกลียวสีเงินวาวใบไม้เป็นสีม่วงเข้มเกือบดำส่งเสียงกรุงกริ่งเหมือนระฆังเล็กๆเมื่อลมพัดผ่านหมอกสีขาวอมฟ้าลอยอ้อยอิงอยู่เหนือพื้นมินพยายามลุกขึ้นนั่งเธอยังอยู่ในชุดแข่งรถแต่ไม่มีร่องรอยของการบาดเจ็บใดๆรถนิสสัน GT คู่ใจของเธอจอดอยู่ไม่ไกลสภาพสมบูรณ์ราวกับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเธอหลงมาถึงที่นี่ได้ยังไงเสียงใสดังขึ้นจากด้านหลังน้ำเสียงนั้นทั้งไพเราะและน่าขนลุกในเวลาเดียวกันมินหันไปมองและต้องตะลึงกับภาพที่เห็นหญิงสาวในชุดกิโมโนสีดำสนิทยืนอยู่ไม่ไกลลวดลายมังกรสีเงินพันรอบชุดผมยาวสีเงินเหมือนแสงจันทร์ปลิวสวัยในสายลม
ดวงตาสีทองเรืองแสงวิบวับประวกับดวงดาวผิวของเธอขาวซีดจนแทบโปร่งแสงรอบตัวมีออร่าสีฟ้าอ่อนๆแผ่ซ่านฉันอยู่ที่ไหนมินถามอย่างงุนงงพยายามลุกขึ้นยืนแต่ขายังอ่อนแรงหญิงสาวปริศนายิ้มบางเผยให้เห็นเขี้ยวเล็กๆนี่คือดินแดนแห่งการแข่งขันชิงวิญญาณเธอตอบพลางก้าวเข้ามาใกล้ขึ้นการเคลื่อนไหวของเธอราวกับล่องลอยอยู่เหนือพื้นฉันชื่อไลลาเป็นปีศาจแห่งความเร็วและเธอชี้นิ้วเรียวยาวมาที่มินเป็นมนุษย์คนแรกในรอบพันปีที่สามารถข้ามผ่านม่านมิติมาถึงที่นี่ได้ม่านมิติมินทวนคำนึกถึงแสงประหลาดก่อนที่เธอจะหมดสติใช่ไลลาพยักหน้าดวงตาสีทองเป็นประกายและการที่เธอมาถึงที่นี่ได้แสดงว่าเธอต้องมีพรสวรรค์ด้านความเร็วที่น่าสนใจมากพอที่จะเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้วยวิญญาณเสียงคำรามของเครื่องยนต์ดังแว่วมาแต่ไกลมินเหลือบมองผ่านต้นไม้แปลกประหลาดเห็นแสงไฟหลากสีพุ่งผ่านไปมาด้วยความเร็วเหนือธรรมชาตินั่นคือมิ้นเอ่ยอย่างตื่นตะลึงใช่ไลลายิ้มกว้างขึ้นการแข่งขันรถของปีศาจและเธอมินนักแข่งรถจากโลกมนุษย์จะได้เป็นส่วนหนึ่งของมันเช่นกันมินและไลลายืนอยู่บนระเบียงหอคอยคริสตัลที่สูงตระหง่านเหนือสนามแข่งแสงจากดวงจันทร์ทั้ง3 ดวงสะท้อนกับผลึกใสทำให้เกิดประกายระยิบระยับไปทั่วเบื้องล่างคือสนามแข่งที่ทอดยาวไปในอากาศบางช่วงเป็นถนนคริสตัลโปร่งแสงบางช่วงเป็นทางโค้งที่ตัดผ่านน้ำตกสีรุ้งการแข่งขันชิงถ้วยวิญญาณมินทวนคำพลางมองรถแข่งปีศาจที่พุ่งผ่านไปมาในระยะไกลแต่ละคันมีออร่าพลังงานแผ่ซ่านเป็นสีต่างๆบางคันมีเปลวไฟลุกท้ายบางคันมีสายฟ้าฟาดรอบตัวไลลาพยักหน้าเสียงกระดิ่งเล็กๆที่ประดับอยู่บนชุดกิโมโนของเธอส่งเสียงกังวานแผ่วทุกๆ100 ปีจะมีการแข่งขันครั้งใหญ่ผู้ชนะจะได้ครอบครองถ้วยวิญญาณเธอยกมือขึ้นในอากาศปรากฏภาพถ้วยคริสตัลที่เรืองแสงสีฟ้าอ่อนถ้วยนี้มีพลังที่จะทำให้ความปรารถนาใดๆเป็นจริงไม่ว่าจะเป็นการข้ามมิติเปลี่ยนแปลงโชคชะตาหรือแม้แต่ชุบชีวิตผู้ที่จากไปมินสังเกตเห็นแววเศร้าในดวงตาของไลลาเมื่อพูดประโยคสุดท้ายแล้วถ้าแพ้ล่ะมินถามพลางสังเกตว่ารถบางคันที่แข่งอยู่เบื้องล่างมีออร่าสีดำน่ากลัวห้อมล้อมดวงตาสีทองของไลลาวาวับมือเรียวยาวของเธอกำแน่นจนเห็นข้อนิ้วขาวซีดวิญญาณของผู้แพ้จะถูกผนึกไว้ในถ้วยตลอดการร่างกายจะสลายไปเหลือเพียงวิญญาณที่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในถ้วยนั่นไปชั่วนิรันดร์แล้วไม่มีทางช่วยพวกเขาเลยเหรอมินถามต่อรู้สึกหนาวสถานกับความโหดร้ายของกติกามีทางเดียวไลลาหันมาสบตามินผู้ชนะต้องใช้พลังของถ้วยปลดปล่อยพวกเขาแต่เธอหยุดชั่วครู่ไม่มีใครเคยทำแบบนั้นทุกคนเลือกที่จะใช้พลังถ้วยสนองความปรารถนาของตัวเองนั่นเป็นเหตุผลที่เธอเข้าแข่งใช่ไหมมินถามเบาๆสังเกตเห็นว่าไลลากำลังจ้องมองรถคันหนึ่งที่มีออร่าสีแดงเพลิงอย่างเครียดแค้นใช่และไม่ใช่ไลลาตอบกำกวมก่อนจะหันมาจับมือมินไว้สัมผัสของเธอเย็นเฉียบแต่แปลกที่ทำให้มินรู้สึกอบอุ่นแต่ตอนนี้ฉันมีเหตุผลใหม่แล้วฉันจะช่วยให้เธอรอดจากที่นี่ให้ได้เสียงระฆังดังก้องจากหอคอยกลางบ่งบอกว่าการแข่งขันรอบคัดเลือกกำลังจะเริ่มขึ้นมาเธอไลลากระซิบฉันจะสอนวิธีควบคุมพลังวิญญาณให้เธอก่อนที่ทุกอย่างจะสาย2 สัปดาห์ผ่านไปอย่างรวดเร็วในโลกปีศาจมินใช้เวลาทุกวินาทีฝึกฝนภายใต้การดูแลของไลลาในลานฝึกซ้อม
ที่ถูกล้อมรอบด้วยต้นคริสตัลสูงระฟ้าหลับตาสัมผัสถึงพลังงานรอบตัวเธอไลลากล่าวขณะนั่งข้างๆในรถนิสสันจีทีอาร์ที่ถูกดัดแปลงด้วยเวทมนต์ให้รับพลังวิญญาณได้รู้สึกถึงมันไหมกระแสพลังที่ไหลเวียนอยู่ในอากาศมินหลับตาพยายามทำตามคำแนะนำในความมืดนั้นเธอเริ่มเห็นเส้นพลังงานสีฟ้าอ่อนพริ้วไหวเหมือนริบบิ้นที่ลอยอยู่ในอากาศฉันเห็นมันแล้วมินกระซิบมือที่จับพวงมาลัยสั่นเล็กน้อยดีเสียงของไลลานุ่มนวลมือเย็นของเธอวางทับบนมือของมินตอนนี้ค่อยๆดึงพลังงานเหล่านั้นเข้ามาให้มันไหลผ่านร่างกายเธอผ่านไปยังรถมินทำตามเธอรู้สึกถึงพลังงานเย็นๆที่ไหลเข้ามาในร่างก่อนจะไหลลงไปที่เท้าผ่านคันเร่งเข้าสู่เครื่องยนต์เสียงเครื่องยนต์เปลี่ยนไปมีเสียงครางต่ำๆเหมือนสัตว์ร้ายออร่าสีฟ้าอ่อนเริ่มแผ่ซ่านรอบรถเยี่ยมมากไลลายิ้มเธอมีพรสวรรค์จริงๆคนทั่วไปต้องใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะควบคุมพลังวิญญาณได้แต่แล้วจู่ๆมินก็รู้สึกเวียนหัวภาพตรงหน้าพร่าเลือนออร่ารอบรถเริ่มสั่นไหวไม่เป็นจังหวะพอแค่นี้ไลลาร้องเตือนรีบจับไหล่มินไว้ใช้พลังของตัวเองช่วยหยุดการไหลของพลังวิญญาณหายใจลึกๆค่อยๆปล่อยพลังออกมินทำตามค่อยๆรู้สึกดีขึ้นเหงื่อเย็นผุดซึมตามหน้าผากเธอต้องระวังนะไลลากล่าวด้วยน้ำเสียงห่วงใยมือยังไม่ยอมปล่อยจากไหล่ของมินพลังวิญญาณเป็นดาบสองคมถ้าใช้มากเกินไปอาจทำให้ร่างกายทนไม่ไหววิญญาณอาจแตกสลายเหมือนที่เกิดกับน้องสาวของเธอมินถามเบาๆสังเกตเห็นแววตาที่เปลี่ยนไปของไลลาชะงักดวงตาสีทองฉายแววเจ็บปวดเธอรู้ได้ยังไงฉันได้ยินเธอละเมอตอนที่เผลอหลับระหว่างพักซ้อมมินตอบเธอเรียกชื่อไลราซ้ำไปซ้ำมาไลลาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจใช่น้องสาวฉันใช้พลังวิญญาณมากเกินไปในการแข่งครั้งสุดท้ายเธอต้องการเอาชนะเขาให้ได้เอาชนะคาซิยะปีศาจไฟที่เธอเห็นในการแข่งรอบคัดเลือกไลลากัดริมฝีปากเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ไลราเธอหยุดพูดน้ำตาคลอมินเอื้อมมือไปจับมือของไลลาฉันจะระวังตัวฉันสัญญาไลลาพยักหน้ารอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าขอบคุณนะแต่วันนี้พอแค่นี้ก่อนพรุ่งนี้เราจะฝึกการควบคุมความเร็วในโค้งมินพยักหน้ารู้สึกถึงความห่วงใยในน้ำเสียงของไลลาและบางอย่างที่มากกว่านั้นบางอย่างที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่อยู่ใกล้กันมินและไลลายืนอยู่ในโรงรถเตรียมตัวก่อนการแข่งรอบแรกบรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความตึงเครียดเสียงเครื่องยนต์คำรามแข่งกันกลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงผสมกับกลิ่นกรรมฐานลอยอวนระวังเขาไว้ไลลากระซิบขณะชี้ไปที่ปีศาจร่างสูงในชุดแข่งสีแดงเพลิงที่กำลังตรวจเช็คเครื่องยนต์รถเฟอร์รารี่สีดำด้านที่มีลวดลายเปลวไฟสีแดงพันรอบคันคาซิยะปีศาจแห่งเปลวไฟเขาเป็นแชมป์เก่าและไม่เคยปราณีคู่แข่งคนไหนมินกลืนน้ำลายเมื่อเห็นรอยแผลเป็นรูปคล้ายเปลวไฟที่ไม่จากขมับถึงกรามด้านซ้ายของคาซิยะดวงตาสีแดงก่ำของเขาเหมือนถ่านร้อนระอุทุกย่างก้าวมีควันสีดำลอยตามอากาศรอบตัวสั่นไหวด้วยความร้อนแผลนั้นมินกระซิบถามเขาได้มันมาตอนแย่งชิงถ้วยวิญญาณครั้งก่อนไลลาตอบเสียงเครียดจากการต่อสู้กับไลราทันใดนั้นคาซิยะก็หันมามองพวกเธอรอยยิ้มเหี้ยมปรากฏบนใบหน้าเขาเดินตรงมาพื้นโลหะใต้ฝ่าเท้าละลายเป็นรอยทุกย่างก้าวไลลาเขาทักทายน้ำเสียงต่ำราวเสียงกรีดของมีดบนแก้วนึกว่าเธอจะไม่กล้ามาอีกหลังจากที่น้องสาวเธอจบชีวิตอย่างน่าอนาถ
ไลลากำหมัดแน่นอุณหภูมิรอบตัวลดฮวบจนเห็นไอเย็นอย่าพูดถึงไลร่าด้วยปากสกปรกของแกคาซิยะหัวเราะเสียงต่ำก่อนจะหันมามองมินและนี่คงเป็นตัวตลกใหม่ของเธอสินะมนุษย์เขาสูดดมอากาศกลิ่นความกลัวของเธอหอมยิ่งนักฉันไม่กลัวคุณมินตอบพยายามทำเสียงให้มั่นคงที่สุดยังคาซิยะยิ้มกว้างขึ้นเผยให้เห็นเขี้ยวแหลมคมแต่เธอจะกลัวเหมือนที่น้องสาวของไลลากลัวตอนที่วิญญาณของเธอถูกเผาไม่ช้าๆไลลาพุ่งเข้าใส่คาซิยะทันทีแต่มินรั้งเธอไว้ทันเขากำลังยั่วยุเธอมินกระซิบฉลาดดีสำหรับมนุษย์คาซิยะพูดพลางถอยหลังแต่ความฉลาดไม่ช่วยอะไรหรอกบนสนามแข่งเจอกันในการแข่งนะถ้าเธอมีชีวิตรอดถึงตอนนั้นเมื่อคาซิยะเดินจากไปมินรู้สึกถึงมือที่สั่นเทาของไลลาในมือเธอเขาฆ่าไลลากระซิบน้ำตาไหลรินเป็นผลึกน้ำแข็งเล็กๆไม่ใช่แค่ชนะการแข่งแต่เขาทรมานเธอเผาวิญญาณของเธอทีละน้อยจนกว่ามินดึงไลลาเข้ามากอดไม่สนใจความเย็นจัดจากร่างของปีศาจน้ำแข็งฉันจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเธอกระซิบฉันสัญญาในระยะไกลเสียงระฆังดังขึ้น3 ครั้งสัญญาณเริ่มการแข่งขันรอบแรกกำลังจะเริ่มขึ้นและมินรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่จะเดิมพันด้วยชีวิตและวิญญาณมินนั่งอยู่ในรถนิสสันจีทีอาร์ที่ถูกดัดแปลงด้วยเวทมนต์มือกำพวงมาลัยแน่นสายตาจับจ้องไปยังสนามแข่งที่ทอดยาวเบื้องหน้าภาพที่เห็นทำให้เธอต้องกระพริบตาหลายครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ฝันสนามแข่งในโลกปีศาจแตกต่างจากที่เธอเคยเจอโดยสิ้นเชิงถนนลอยเป็นริบบิ้นยาวกลางอากาศไร้เสาค้ำยันบางช่วงเป็นพื้นคริสตัลโปร่งแสงที่เห็นความว่างวงว้างเบื้องล่างบางช่วงมีลาวาสีม่วงพุ่งขึ้นมาเป็นจังหวะขอบทางโค้งไม่มีราวกั้นมีเพียงม่านพลังงานบางๆที่จะป้องกันไม่ให้รถตกลงไปนี่มันมินพึมพำน่ากลัวใช่ไหมไลลาถามขณะยืนพิงประตูรถฝั่งคนขับแต่นี่ยังไม่เท่าไหร่รอบต่อไปจะมีพายุเวทมนต์วิญญาณร้ายและกับดักอีกมากมายมินกลืนน้ำลายเมื่อเห็นรถคันอื่นๆเริ่มเข้าแถวที่จุดสตาร์ทแต่ละคันมีพลังงานแผ่ซ่านเป็นสีต่างๆรถเฟอร์รารี่สีดำของคาซิยะโดดเด่นที่สุดด้วยเปลวไฟสีแดงก่ำที่ลุกโชนรอบคันจำไว้นะไลลาพูดเสียงเครียดอย่าพยายามแข่งกับคาซิยะในรอบนี้แค่ผ่านเข้ารอบก็พออย่าให้เขารู้ความสามารถที่แท้จริงของเธอมินพยักหน้าพยายามสงบใจที่เต้นระรัวฉันจะทำได้ฉันรู้ว่าเธอทำได้ไลลายิ้มอ่อนโยนก่อนจะทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเธอโน้มตัวเข้ามาในรถจูบที่แก้มของมินเบาๆริมฝีปากเย็นเฉียบแต่นุ่มนวลขอให้โชคดีมินแทบลืมหายใจแก้มร้อนเผาหัวใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมานอกอกเธอเห็นใบหน้าของไลลาแดงระเรื่อมีผลึกน้ำแข็งเล็กๆก่อตัวในอากาศรอบตัวไลลาฉันรถทุกคันเข้าประจำที่เสียงประกาศดังก้องขัดจังหวะไลลารีบถอยออกมาเราคุยกันต่อหลังการแข่งกลับมาหาฉันให้ได้นะเธอกระซิบก่อนจะรีบเดินไปที่อัธจันทร์มินสูดหายใจลึกพยายามรวบรวมสมาธิแต่ยังรู้สึกถึงสัมผัสเย็นๆบนแก้มและหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะผู้เข้าแข่งขันทุกคนเสียงกรรมการดังขึ้นการแข่งขันรอบคัดเลือกจะเริ่มใน19:8มินเหลือบมองกระจกมองข้างเห็นไลลายืนอยู่ที่ระเบียงอัธจันทร์มือกุมอะไรบางอย่างที่ห้อยคออยู่จี้คริสตัลรูปเกล็ดหิมะจี้ที่เหมือนกับที่ไลราเคยใส่3 2 1เสียงสตาร์ทดังกึกก้องรถทุกคันพุ่งทะยานออกไปมินรู้ดีว่านี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา
แต่เป็นการต่อสู้เพื่อชีวิตและหัวใจที่เพิ่งเริ่มเบ่งบานคืนก่อนการแข่งรอบรองชนะเลิศมินและไลลานั่งอยู่บนระเบียงหอคอยน้ำแข็งที่พักของไลลาเบื้องล่างคือทะเลเมฆสีม่วงที่ลอยเคลื่อนไหวเหมือนคลื่นดวงจันทร์ทั้ง3 ดวงส่องแสงสลัวทำให้ผลึกน้ำแข็งรอบตัวระยิบระยับไลลานั่งกอดเข่าสายตาจ้องมองจี้คริสตัลรูปเกล็ดหิมะในมือฉันเคยมีน้องสาวเธอเอ่ยขึ้นเบาๆน้ำเสียงแผ่วเหมือนเสียงหิมะร่วงเธอชื่อไลราเราเป็นปีศาจน้ำแข็งฝาแฝดกันมินเลื่อนเข้าไปนั่งใกล้ขึ้นสังเกตเห็นว่าอุณหภูมิรอบตัวไลลาลดต่ำลงเรื่อยๆตามอารมณ์ที่ปั่นป่วนเธอตายในการแข่งขันเมื่อ100 ปีก่อนเพราะคาซิยะไลลากำจี้แน่นน้ำตาที่ไหลออกมากลายเป็นผลึกน้ำแข็งทันทีแต่มันไม่ใช่แค่ความตายธรรมดาไลลาหยิบคริสตัลอีกชิ้นออกมาเมื่อเธอวางมันลงบนพื้นภาพ3 มิติฉายขึ้นมาภาพการแข่งขันเมื่อ100 ปีก่อนไลราเป็นนักแข่งที่มีพรสวรรค์มากกว่าฉันไลลาเล่าขณะที่ภาพฉายให้เห็นหญิงสาวที่หน้าตาเหมือนไลลาทุกกระเบียดนิ้วกำลังขับรถแข่งสีฟ้าน้ำแข็งเธอผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศและต้องเจอกับคาซิยะภาพเปลี่ยนเป็นฉากการแข่งขันรถของไลราและคาซิยะพุ่งทะยานคู่กันบนถนนลอยฟ้าคาซิยะรู้ว่าเขาสู้พรสวรรค์ของไลราไม่ได้เขาเลยใช้วิธีสกปรกน้ำเสียงของไลลาสั่นเครือเขาใช้เวทมนต์ต้องห้ามดึงวิญญาณของนักแข่งที่ตายไปแล้วมาช่วยในภาพวิญญาณสีดำหลายร่างพุ่งออกมาจากรถของคาซิยะพุ่งเข้าใส่รถของไลราพยายามสู้แต่วิญญาณร้ายมากเกินไปไลลากัดริมฝีปากสุดท้ายเขาก็จับเธอได้ภาพฉายให้เห็นคาซิยะลากร่างของไลราออกจากรถก่อนจะพอไลลาร้องเสียงแหบปัดคริสตัลตกพื้นภาพหายวับไปฉันทนดูต่อไม่ไหวมินรีบดึงไลลาเข้ามากอดรู้สึกได้ถึงความเย็นจัดที่แผ่ออกมาจากร่างของปีศาจสาวเขาทรมานเธอใช่ไลลาสะอื้นเขาค่อยๆเผาวิญญาณของไลราทีละน้อยทำให้เธอเจ็บปวดทรมานที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วถึงค่อยสังหารเธอแล้วทำไมไม่มีใครห้ามมินถามเสียงสั่นกรรมการหรือพวกเขากลัวคาซิยะไลลาตอบและในกติกาก็ไม่ได้ห้ามการฆ่าคู่แข่งมีแค่ห้ามใช้วิญญาณร้ายแต่ไม่มีใครกล้าฟ้องเขาไลลาพละออกจากอ้อมกอดเล็กน้อยมองหน้ามินด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดตอนแรกฉันช่วยเธอเพราะเธอทำให้ฉันนึกถึงไลราแต่ตอนนี้เธอยกมือขึ้นแต่แก้มมินเบาๆฉันช่วยเธอเพราะฉันไม่อยากสูญเสียคนที่ฉันรักไปอีกครั้งมินรู้สึกหัวใจเต้นแรงทั้งจากความรู้สึกที่มีต่อไลลาและความกลัวที่รู้ว่าพรุ่งนี้เธอต้องเจอกับปีศาจที่โหดร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์การแข่งขันฉันจะไม่มีวันยอมพ่ายแพ้ให้เขามินกระซิบก่อนจะโน้มหน้าเข้าไปจูบที่ริมฝีปากเย็นเฉียบของไลลาฉันสัญญาเสียงเครื่องยนต์คำรามก้องในสนามแข่งรอบรองชนะเลิศมินบังคับรถนิสสัน GT-R ของเธอด้วยความระมัดระวังถนนในรอบนี้อันตรายกว่าที่ผ่านมามากทางโค้งลอยอยู่กลางพายุสีม่วงบางช่วงมีวิญญาณร้ายพุ่งออกมาจากเมฆหมอกโค้งสุดท้ายแล้วมินพูดกับตัวเองเธออยู่ในอันดับ2ตามหลังปีศาจสายฟ้าที่ขับรถแมคลาเรน P1 สีเงินทันใดนั้นเสียงดังก้องมาจากเครื่องยนต์ควันสีดำพวยพุ่งออกมาจากฝากระโปรงหน้าความเร็วเริ่มตกไม่ใช่ตอนนี้มินกระแทกพวงมาลัยด้วยความโกรธพยายามเร่งเครื่องแต่ไม่มีประโยชน์รถคันอื่นๆเริ่มไล่ตามมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆจากกระจกมองหลังเธอเห็นรถเฟอร์รารี่สีดำของคาซิยะ
กำลังพุ่งตรงมาเปลวไฟสีแดงกำลุกโชนมีปัญหาเหรอเสียงของคาซิยะดังผ่านวิทยุสื่อสารน่าเสียดายจังแต่อย่างน้อยเธอก็จะได้ตายอย่างรวดเร็วไม่เหมือนไลรามินกัดฟันแน่นพยายามประคองรถที่กำลังจะหลุดโค้งความกลัวเริ่มคืบคลานเข้ามานี่คือจุดจบของเธอจริงๆเหรอแต่แล้วเธอรู้สึกถึงบางอย่างความเย็นแผ่ซ่านจากหัวใจก่อนจะไหลผ่านไปทั่วร่างพร้อมกับกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้น้ำแข็งสู้ต่อไปเสียงของไลลาก้องในหัวชัดเจนราวกับนั่งอยู่ข้างๆฉันอยู่ข้างเธอเสมอจี้คริสตัลรูปเกล็ดหมิที่ไลลาให้มาก่อนการแข่งเริ่มเรืองแสงสีฟ้าอ่อนปล่อยคลื่นพลังงานออกมาเป็นระลอกนี่คือมินรู้สึกถึงพลังบางอย่างหลั่งไหลเข้ามาพลังแห่งความรักที่ไลลามีให้เธอผสานกับพลังของไลราที่ถูกเก็บไว้ในจี้เครื่องยนต์กลับมาทำงานอีกครั้งแต่คราวนี้เสียงของมันเปลี่ยนไปนุ่มนวลราวกับเสียงน้ำแข็งกรอบแกรบใต้รองเท้าบูต่อออร่าสีฟ้าอ่อนแผ่ซ่านรอบรถทุกที่ล้อผ่านมีผลึกน้ำแข็งก่อตัวขึ้นวูบหนึ่งก่อนจะละลายหายไปเป็นไปไม่ได้เสียงคาซิยะร้องอย่างตกใจพลังนั่นมันเหมือนของไลรามินยิ้มรู้สึกถึงพลังใหม่ที่แล่นริ้วไปทั่วร่างขอบคุณนะไลลาเธอเหยียบคันเร่งสุดแรงรถพุ่งทะยานด้วยความเร็วที่ไม่เคยทำได้มาก่อนแซงขึ้นนำอย่างง่ายดายทิ้งคาซิยะไว้เบื้องหลังพร้อมกับเสียงคำรามด้วยความโกรธแค้นบนอัฐจันทร์ไลลายืนมองด้วยรอยยิ้มและน้ำตาเธอทำได้แล้วมินและพลังนี้ไม่ใช่แค่ของฉันหรือไลราแต่เป็นพลังจากหัวใจของเธอเองมินผ่านเส้นชัยมาเป็นอันดับหนึ่งท่ามกลางเสียงเฮของผู้ชมนี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ชนะการแข่งในรอบรองชนะเลิศแต่เธอรู้ดีว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นรอบชิงชนะเลิศกำลังรออยู่และคาซิยะจะต้องกลับมาแก้แค้นอย่างแน่นอนรอฉันด้วยนะไลลามินกระซิบขณะขับรถกลับเสียงเครื่องยนต์ที่เคยคำรามกลับกลายเป็นเสียงครวญเบาๆราวกับเพลงกล่อมผลึกน้ำแข็งเล็กๆยังคงก่อตัวและละลายตามทางที่รถแล่นผ่านเรายังมีเรื่องที่ต้องคุยกันอีกเยอะเมื่อรถเคลื่อนเข้าพิษมินเห็นไลลายืนรออยู่แล้วดวงตาสีทองฉายแววปีติระคนกังวลรอบตัวมีผลึกน้ำแข็งลอยวนเป็นวงกลมเล็กๆอาการที่เกิดขึ้นเมื่อไลลามีอารมณ์รุนแรงมินเพิ่งดับเครื่องยนต์ประตูรถก็ถูกเปิดออกร่างของเธอถูกดึงเข้าไปในอ้อมกอดเย็นเฉียบแต่อบอุ่นของไลลาเธอทำได้แล้วไลลากระซิบเสียงสั่นเครือฉันกลัวมากที่เห็นรถเธอมีปัญหากลัวว่าจะต้องสูญเสียใครสักคนไปอีกฉันรู้สึกถึงพลังของเธอมินตอบซบหน้ากับไหล่ของไลลาสูดกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้น้ำแข็งที่ติดตัวปีศาจสาวทั้งของเธอและของไลราไลลาพละออกเล็กน้อยมองหน้ามินด้วยสายตาประหลาดใจเธอรู้สึกถึงไลราด้วยเหรอมินพยักหน้ายกมือขึ้นแต่จี้คริสตัลที่ยังคงอุ่นระอุเธอไม่ได้จากไปไหนใช่ไหมเธอยังอยู่ในนี้น้ำตาของไลลาไหลออกมากลายเป็นผลึกน้ำแข็งเล็กๆร่วงกระทบพื้นใช่ฉันเก็บบางส่วนของวิญญาณเธอไว้ในจี้ก่อนที่คาซิยะจะเธอกลืนน้ำลายและตอนนี้ไลราก็เลือกที่จะช่วยเธองั้นเรามีเรื่องต้องคุยกันเยอะเลยนะมินยิ้มเอื้อมมือไปเกี่ยวก้อยกับไลลาทั้งเรื่องของเธอของไลราและเธอสูดหายใจลึกเรื่องของเราใบหน้าของไลลาแดงระเรื่อผลึกน้ำแข็งรอบตัวเริ่มละลายและกลายเป็นละอองพร่างพราวมินฉันแต่ก่อนที่ไลลาจะพูดจบเสียงระเบิดก็ดังสนั่นมาจากอีกฝั่งทั้งคู่หันไปมองเห็นรถของคาซิยะจอดอยู่เปลวไฟสีแดงกำลุกท่วมทั้งคันดวงตาสีเพลิงของเขาจ้องมาที่พวกเธอด้วยความเกลียดชัง
สนุกกันอยู่สินะเขาพูดเสียงต่ำควันสีดำพวยพุ่งจากร่างแต่อย่าเพิ่งดีใจไปเพราะในรอบชิงชนะเลิศฉันจะทำให้พวกเธอได้เจอกันอีกครั้งในถ้วยวิญญาณไลลาก้าวมายืนบังมินทันทีอุณหภูมิรอบตัวลดฮวบจนเห็นไอเย็นแต่ต้องเธอแม้แต่นิดเดียวแกจะได้เจอดีคาซิยะหัวเราะเสียงต่ำก่อนจะเดินจากไปทิ้งรอยไม่เป็นทางยาวบนพื้นมินกำมือแน่นรู้ว่ารอบชิงชนะเลิศจะเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดที่สุดแต่เธอไม่กลัวอีกต่อไปแล้วเพราะตอนนี้เธอมีทั้งพลังของตัวเองของไลลาและของไลราไปกันเถอะมินจูงมือไลลาเรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะก่อนที่ทุกอย่างจะจบลงหลังจากชัยชนะในรอบรองชนะเลิศมินและไลลาใช้เวลาด้วยกันมากขึ้นทั้งการฝึกซ้อมการพัฒนาพลังวิญญาณและช่วงเวลาเงียบๆที่แค่นั่งมองดวงจันทร์ทั้ง3 ดวงด้วยกันคืนนี้ทั้งคู่นั่งอยู่ในสวนคริสตัลของหอคอยน้ำแข็งล้อมรอบด้วยต้นไม้แก้วที่ส่องประกายระยิบระยับดอกไม้น้ำแข็งเบ่งบานส่งกลิ่นหอมอ่อนๆน้ำพุกลางสวนพ่นละอองน้ำที่กลายเป็นผลึกน้ำแข็งเล็กๆลอยละล่องในอากาศมินนั่งพิงไหล่ไลลาสัมผัสได้ถึงความเย็นที่แผ่ออกมาจากร่างของปีศาจสาวแต่เธอไม่รู้สึกหนาวเลยมีแต่ความอบอุ่นที่แล่นริ้วในหัวใจพรุ่งนี้เป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายแล้วนะไลลาเอ่ยขึ้นน้ำเสียงแฝงความกังวลอีก3 วันก็จะถึงรอบชิงชนะเลิศมินพยักหน้ามือของเธอกำจี้คริสตัลไว้แน่นรู้สึกได้ถึงไออุ่นจากวิญญาณของไลราที่แผ่ซ่านออกมามินไลลาหันมามองหน้าเธอดวงตาสีทองฉายแววเศร้าเราต้องคุยกันแล้วล่ะเรื่องอะไรเรื่องเราไลลาถอนหายใจไอเย็นพวยพุ่งทำให้ดอกไม้รอบตัวเกิดเกล็ดน้ำแข็งเคลือบบางๆเธอเป็นมนุษย์ฉันเป็นปีศาจเราอยู่กันคนละภพต่อให้เธอชนะการแข่งขันเราก็ไม่มีทางอยู่ด้วยกันได้ทำไมล่ะมินถามมือของเธอเอื้อมไปกุมมือเย็นเฉียบของไลลาเพราะฉันเป็นปีศาจน้ำแข็งไลลาตอบเสียงสั่นถ้าอยู่ใกล้เธอนานๆร่างกายของเธออาจทนความหนาวไม่ไหวและถ้าฉันพยายามควบคุมพลังร่างของฉันก็จะเธอหยุดพูดจะเป็นยังไงมินถามจะละลายไลลาตอบเบาๆปีศาจน้ำแข็งไม่สามารถอยู่ในที่อบอุ่นได้นานไม่สามารถสัมผัสไออุ่นของความรักได้นั่นคือคำสาปของพวกเราบางทีเราควรห่างกันสักพักก่อนที่ความรู้สึกนี้จะลึกไปกว่านี้มินนิ่งไปครู่หนึ่งก่อนจะลุกขึ้นยืนดึงไลลาให้ลุกขึ้นตามไม่มินตอบทันทีเสียงหนักแน่นฉันไม่กลัวความรู้สึกนี้แต่ฟังฉันนะมินจับไหล่ทั้ง2 ข้างของไลลามองลึกเข้าไปในดวงตาสีทองตั้งแต่ฉันข้ามมิติมาที่นี่ฉันได้เรียนรู้ว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ฉันเป็นมนุษย์แต่สามารถใช้พลังวิญญาณได้ฉันเป็นนักแข่งธรรมดาแต่สามารถต่อกรกับปีศาจได้และถ้าเราชนะคาสิยะถ้วยวิญญาณจะทำให้ความปรารถนาใดๆเป็นจริงใช่ไหมไลลาพยักหน้าช้าๆเริ่มเข้าใจงั้นเราก็แค่ต้องชนะมินยิ้มและฉันจะขอให้เราได้อยู่ด้วยกันโดยที่เธอไม่ต้องกลัวว่าจะละลายและฉันก็ไม่ต้องกลัวความหนาวเย็นแต่ถ้าแพ้ล่ะไลลาถามน้ำตาเริ่มไหลกลายเป็นผลึกน้ำแข็งร่วงกราวงั้นเราก็จะได้อยู่ด้วยกันในถ้วยวิญญาณมินตอบพร้อมรอยยิ้มยังไงเราก็จะไม่พรากจากกันไลลาหัวเราะทั้งน้ำตาก่อนจะดึงมินเข้ามาจูบสวนคริสตัลรอบตัวสว่างวาบด้วยแสงสีฟ้าอ่อนดอกไม้น้ำแข็งพลีบานพร้อมกันทั่วสวนปล่อยกลิ่นหอมหวานลอยอวนจี้คริสตัลที่คอของมินส่องแสงแผ่วเบาราวกับวิญญาณของไลรากำลังอวยพรให้กับความรักครั้งนี้
และในค่ำคืนนั้นท่ามกลางสวนคริสตัลที่งดงามปีศาจน้ำแข็งและนักแข่งรถสาวได้สาบานกับดวงจันทร์ทั้ง3ว่าพวกเธอจะไม่มีวันยอมให้อะไรมาพรากจากกันไม่ว่าจะเป็นคำสาปโชคชะตาหรือแม้แต่ความตายคืนก่อนการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศท้องฟ้าในโลกปีศาจมืดครึ้มผิดปกติดวงจันทร์ทั้ง3ถูกเมฆสีม่วงเข้มบดบังมีเพียงแสงจากผลึกคริสตัลที่ส่องสว่างริบหรี่มินและไลลายืนอยู่บนระเบียงหอคอยน้ำแข็งจุดเดียวกับที่พวกเธอเคยสัญญารักกันแต่คืนนี้บรรยากาศกลับหม่นหมองกว่าทุกครั้งมินไลลาเอ่ยขึ้นน้ำเสียงสั่นเครือมีบางอย่างที่ฉันต้องบอกเธอมินหันมามองสังเกตเห็นว่าดวงตาสีทองของไลลาฉายแววกังวลอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนฉันเพิ่งค้นพบความจริงจากคัมภีร์โบราณในห้องสมุดปีศาจไลลาพูดต่อมือเย็นเฉียบของเธอกำแน่นมีทางกลับโลกมนุษย์แต่มีข้อแม้อะไรมินถามหัวใจเต้นแรงด้วยความกังวลไลลาหยิบคริสตัลรูปหยดน้ำสีฟ้าใสออกมาภายในมีแสงริบหรี่เต้นเป็นจังหวะนี้คือหยดน้ำตาแห่งการเดินทางมันจะพาเธอกลับบ้านได้แต่ต้องใช้ก่อนการแข่งจบทำไมล่ะเพราะพลังของมันจะหมดลงพร้อมกับการประกาศผู้ชนะไลลาตอบและถ้าเธอไม่ใช้มันตอนนั้นเธอจะติดอยู่ในโลกปีศาจตลอดไปหรือแย่กว่านั้นถ้าเธอแพ้วิญญาณฉันจะถูกกักในถ้วยมินต่อประโยคไลลาพยักหน้าน้ำตาคลอกลายเป็นผลึกน้ำแข็งร่วงกราวเธอต้องเลือกนะเธอกล่าวเสียงแผ่วเบาระหว่างบ้านของเธอกับฉันแต่ถ้าฉันชนะล่ะมินถามถ้าฉันได้ถ้วยวิญญาณฉันก็ขอให้เราได้อยู่ด้วยกันได้ไม่ใช่เหรอมันไม่ง่ายขนาดนั้นไลลาสายหน้าคาซิยะไม่ใช่แค่แชมป์เก่าเขาเป็นราชาปีศาจไฟพลังของเขาในรอบชิงชนะเลิศจะทวีคูณขึ้นหลายเท่าและเธอชะงักและอะไรและถ้าเธอแพ้เขาจะไม่แค่เอาวิญญาณเธอแต่จะทรมานเธอเหมือนที่เขาทำกับไลลากำมือแน่นอุณหภูมิรอบตัวลดหวบฉันทนดูเธอถูกทรมานไม่ไหวหรอกแต่ถ้าฉันกลับไปมินเอื้อมมือไปแตะแก้มเย็นเฉียบของไลลาแล้วเธอล่ะฉันจะดีใจไลลาตอบน้ำเสียงสั่นเครือที่ได้รู้ว่าเธอปลอดภัยถึงแม้หัวใจฉันจะแตกสลายแต่อย่างน้อยฉันก็ยังมีความทรงจำของเราไลลามินดึงร่างของปีศาจสาวเข้ามากอดฉันจะไม่ทิ้งเธอไปไหนแต่ครอบครัวของเธอล่ะไลลาถามพวกเขาคงกำลังเป็นห่วงเธอมากมินนิ่งไปนึกถึงใบหน้าของพ่อแม่เพื่อนร่วมทีมและทุกคนในโลกมนุษย์ที่คงกำลังตามหาเธอให้ฉันคิดดูก่อนนะมินตอบในที่สุดไลลายื่นคริสตัลหยดน้ำตาให้เก็บไว้ถ้าเธอตัดสินใจจะกลับก็แค่บีบมันแล้วนึกถึงบ้านมินรับคริสตัลมารู้สึกถึงความอุ่นที่แผ่ออกมาตรงข้ามกับความเย็นจากร่างของไลลาโดยสิ้นเชิงพรุ่งนี้ไลลากระซิบไม่ว่าเธอจะเลือกอะไรขอให้รู้ไว้ว่าฉันรักเธอและจะรักเธอตลอดไปทั้งคู่ยืนกอดกันท่ามกลางความมืดขณะที่เมฆสีม่วงค่อยๆเคลื่อนออกเผยให้เห็นดวงจันทร์ทั้ง3ที่ส่องแสงราวกับกำลังร่ำให้ไปกับพวกเธอมินกำคริสตัลหยดน้ำตาแน่นพรุ่งนี้เธอต้องเลือกระหว่างโลกที่เธอจากมากับหัวใจที่เธอได้พบสนามแข่งในรอบชิงชนะเลิศเป็นเส้นทางที่อันตรายที่สุดเท่าที่มินเคยเห็นถนนลอยตัวสูงขึ้นไปในอากาศบิดเบี้ยวเป็นเกลียวคล้ายเขาวงกตบางช่วงเป็นคริสตัลใสบางช่วงเป็นถนนไฟมีช่องว่างให้ต้องกระโดดข้ามและพายุวิญญาณร้ายที่พัดกระหน่ำตลอดเส้นทางมินนั่งอยู่ในรถนิสสันจีทีอาร์ที่ถูกเสริมพลังด้วยเวทมนต์ครั้งสุดท้ายจี้คริสตัลของไลราห้อยอยู่ที่คอ
และในกระเป๋าเสื้อมีหยดน้ำตาแห่งการเดินทางที่ยังไม่ได้ใช้ นี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกัน ไลลากระซิบขณะโน้มตัวเข้ามาในรถ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจำไว้ว่าฉันรักเธอ มินจับมือเย็นเฉียบของไลลาแน่น เราจะได้อยู่ด้วยกันฉันสัญญา รถทุกคันเข้าประจำที่ เสียงประกาศดังก้อง รถเฟอร์รารี่ลาเฟอร์รารี่สีดำของคาซิยะแล่นมาจอดข้างๆเปลวไฟสีแดงกำลุกโชนรอบคันดวงตาสีเพลิงของเขาจ้องมาที่มินอย่างเหี้ยมเกรียม การแข่งขันชิงถ้วยวิญญาณรอบชิงชนะเลิศ เสียงกรรมการประกาศผู้ชนะจะได้ครอบครองถ้วยวิญญาณและพลังที่จะทำให้ความปรารถนาเป็นจริงผู้แพ้จะถูกกักขังในถ้วยชั่วนิรันดร์ 19-8 มินสูดหายใจลึกนึกถึงใบหน้าของทุกคนที่รักเธอทั้งในโลกมนุษย์และโลกปีศาจ 3 2 1 ออกตัว รถทั้งสองพุ่งทะยานออกจากจุดสตาร์ทคาซิยะนำมาก่อนในโค้งแรกเปลวไฟจากรถของเขาลุกลามมาตามพื้นสนามพยายามจะเผาล้อรถของมิน วันนี้จะเป็นวันที่โลกได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อมนุษย์บังอาจท้าทายปีศาจ เสียงของคาซิยะดังผ่านวิทยุสื่อสาร มินไม่ตอบเธอเรียกพลังวิญญาณออกมาออร่าสีฟ้าอ่อนแผ่ซ่านรอบรถน้ำแข็งก่อตัวตามทางที่ผ่านช่วยดับไฟที่ลุกลาม พวกเขาแล่นเคียงคู่กันผ่านโค้งอันตรายกระโดดข้ามช่องว่างและหักหลบวิญญาณร้ายที่พุ่งเข้าใส่คาซิยะพยายามจะบีบรถของมินให้ตกจากสนามแต่เธอใช้ทักษะที่ฝึกฝนมาหลบหลีกได้ทุกครั้งเธอเก่งขึ้นนะคาซิยะพูดเสียงเย็นแต่นั่นยังไม่พอหรอกจู่ๆร่างของเขาก็เปลี่ยนไปกลายเป็นปีศาจไฟตัวจริงสูงใหญ่ดวงตาลุกโชนเขาคำรามออกมาเสียงดังสนั่นเปลวไฟพวยพุ่งจากร่างและรถของเขาราวกับภูเขาไฟระเบิดวิญญาณของเธอจะเป็นของฉันคาซิยะตะโกนและฉันจะทรมานเธอต่อหน้าไลลาเหมือนที่ฉันเคยทำกับไลรามินรู้สึกถึงความร้อนที่แผดเผาเข้ามาในรถแม้จะมีพลังน้ำแข็งป้องกันอยู่ก็ตามเธอเหลือบมองหยดน้ำตาแห่งการเดินทางในกระเป๋านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะหนีกลับแต่แล้วจี้ของไลราก็เริ่มเรืองแสงส่งพลังบางอย่างเข้ามาในร่างของเธออย่ายอมแพ้เสียงของไลราดังก้องในหัวพลังที่แท้จริงของปีศาจน้ำแข็งไม่ได้อยู่ที่ความหนาวเย็นแต่อยู่ที่หัวใจที่อบอุ่นมินหลับตาปล่อยให้พลังจากจี้ไหลเข้ามาในร่างผสานกับความรู้สึกทั้งหมดที่เธอมีต่อไลลาต่อโลกใบนี้และต่อตัวเธอเองเมื่อเธอลืมตาขึ้นออร่ารอบรถเปลี่ยนเป็นสีขาวบริสุทธิ์การต่อสู้ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นการต่อสู้ระหว่างพลังน้ำแข็งและเปลวไฟดำเนินมาถึงรอบสุดท้ายทั้งสองคันแล่นเคียงคู่กันบนถนนคริสตัลที่ลอยอยู่เหนือเมฆสีม่วงออร่าสีขาวบริสุทธิ์จากรถของมินปะทะกับเปลวไฟสีแดงกำจากรถของคาซิยะสร้างคลื่นพลังงานที่ทำให้อากาศสั่นสะเทือนบนอัฐจันทร์ไลลายืนตัวสั่นมือกุมราวกั้นแน่นทุกครั้งที่รถของมินเฉียดกับอันตรายหัวใจของเธอแทบหยุดเต้นไม่มีทางที่มนุษย์จะเอาชนะราชาปีศาจได้คาซิยะคำรามร่างยักย้ายของเขาลุกโชนด้วยเปลวไฟสีดำจงดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อเธอท้าทายอำนาจของข้าเขายกมือขึ้นเรียกวิญญาณร้ายนับร้อยออกมาจากเงามืดวิญญาณเหล่านั้นพุ่งเข้าใส่รถของมินราวกับฝนกระหน่ำมินพยายามหักหลบแต่วิญญาณร้ายมากเกินไปบางตนทะลุผ่านออร่าป้องกันเข้ามาทำให้รถของเธอเสียหลักนี่แหละคาซิยะตะโกนพุ่งรถของเขาเข้าชนด้านข้างรถมินอย่างแรงรถของมินหมุนคว้างพุ่งตรงไปยังกำแพงคริสตัลที่แหลมคมมินเสียงของไลลากรีดร้องทุกอย่างเกิดขึ้นในชั่วพริบตาไลลา
กระโดดลงจากอัศจรรย์พุ่งตัวด้วยความเร็วเหนือธรรมชาติร่างของเธอทิ้งละอองน้ำแข็งเป็นทางยาวไลลาอย่าเสียงของไลราดังก้องจากจี้คริสตัลแต่ไลลาไม่ฟังเธอกระโดดเข้ามาขวางระหว่างรถของมินกับกำแพงคริสตัลกางแขนออกปล่อยพลังน้ำแข็งทั้งหมดที่มีออกมาสร้างกำแพงป้องกันเสียงกระแทกดังสนั่นตามด้วยเสียงคริสตัลแตกละเอียดไลลามินร้องให้ขณะที่รถของเธอหยุดนิ่งเธอรีบกระโดดออกมาวิ่งไปหาร่างที่ล้มอยู่ไลลานอนอยู่ท่ามกลางเศษคริสตัลที่แตกกระจายร่างของเธอโปร่งแสงราวกับน้ำแข็งที่กำลังละลายไม่นะมินคุกเข่าลงดึงร่างของไลลาเข้ามากอดทำไมเธอถึงทำแบบนี้เพราะฉันรักเธอไลลายิ้มทั้งน้ำตายกมือขึ้นแต่แก้มของมินและฉันจะไม่ยอมให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไม่ยอมให้คาเซียพรากคนที่ฉันรักไปอีกแต่เธอกำลังจะฉันรู้ไลลากระซิบร่างของเธอเริ่มแตกออกเป็นผลึกเล็กๆลอยขึ้นในอากาศแต่ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมไลราถึงยอมตายบางครั้งความรักก็มีค่ามากกว่าชีวิตจี้คริสตัลที่คอของมินเรืองแสงจ้าพี่สาวเสียงของไลราดังขึ้นแฝงด้วยความเศร้าไลลายิ้มน้ำตากลายเป็นผลึกน้ำแข็งร่วงลงมาในที่สุดเราก็จะได้อยู่ด้วยกันอีกครั้งไม่มินร้องกอดร่างของไลลาแน่นขึ้นฉันไม่ยอมให้เธอจากไปฉันสัญญาแล้วไงว่าเราจะอยู่ด้วยกันแต่ร่างของไลลาก็ยังคงแตกออกเป็นผลึกลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าทีละน้อยชนะเขาให้ได้นะไลลากระซิบคำสุดท้ายและจำไว้ว่าฉันจะรักเธอตลอดไปมินได้แต่ร้องให้ขณะที่ร่างของไลลาค่อยๆจางหายไปกลายเป็นละอองคริสตัลที่ลอยละล่องในอากาศสะท้อนแสงจากดวงจันทร์ทั้ง3เป็นประกายระยิบระยับน่าสลดใจจริงๆเสียงของคาซิยะดังขึ้นเขายืนอยู่ไม่ไกลเปลวไฟสีดำยังคงลุกโชนแต่อย่างน้อยตอนนี้พี่น้องก็ได้ตายด้วยกันแล้วมินค่อยๆลุกขึ้นยืนหมัดกำแน่นหยดน้ำตาที่ไหลออกมากลายเป็นน้ำแข็งทันทีเธอหันไปมองคาซิยะดวงตาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเรืองแสงจะต้องชดใช้สำหรับทุกอย่างที่ทำมินยืนอยู่ท่ามกลางละอองคริสตัลที่เคยเป็นร่างของไลลาความเจ็บปวดและความโกรธแค้นผสมปนเปกันในหัวใจจี้ของไลราที่คอยังคงเรืองแสงและในกระเป๋ายังมีหยดน้ำตาแห่งการเดินทางโอกาสสุดท้ายที่จะหนีกลับบ้านเป็นไงคาซิยะหัวเราะเสียงต่ำเปลวไฟสีดำลุกโชนรอบร่างยักย้ายของเขาความรู้สึกที่สูญเสียคนที่รักต่อหน้าต่อตามันเจ็บปวดใช่ไหมมินไม่ตอบเธอก้มลงหยิบผลึกน้ำแข็งชิ้นหนึ่งที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของไลลาขึ้นมามันยังคงเย็นเฉียบและมีกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้น้ำแข็งแต่เธอโชคดีนะคาซิยะพูดต่อพลางก้าวเข้ามาใกล้อีกไม่นานเธอก็จะได้ไปอยู่กับเธอในถ้วยวิญญาณเขาพุ่งเข้าโจมตีเปลวไฟสีดำพวยพุ่งมาเป็นกำแพงแต่มินไม่หนีเธอยืนนิ่งหลับตาและฟังเสียงในหัวใจอย่ายอมแพ้เสียงของไลราดังขึ้นจากจีฉันอยู่ตรงนี้เสียงของไลลาแว่วมาจากผลึกในมือมินลืมตาขึ้นฉันจะไม่ยอมให้เธอจากไปเธอกระซิบก่อนจะกระโดดกลับเข้าไปในรถผลึกน้ำแข็งของไลลาและจี้ของไลราเรืองแสงพร้อมกันส่งพลังหลั่งไหลเข้ามาในร่างของเธอน้ำตาที่ไหลออกมากลายเป็นผลึกน้ำแข็งทันทีนี่ไม่ใช่แค่การแข่งขันอีกต่อไปแล้วมินพูดเสียงของเธอก้องกังวานมีเสียงของไลลาและไลราผสมอยู่ด้วยนี่คือการต่อสู้เพื่อความรักมินกระชับพวงมาลัยพลังวิญญาณระเบิดออกมาจากร่างของเธอออร่าสีขาว
บริสุทธิ์เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเรืองแสงผสมกับสีเงินของแสงจันทร์รถนิสสัน GT-R ของเธอเปลี่ยนรูปร่างกลายเป็นรถที่ทำจากผลึกน้ำแข็งบริสุทธิ์ทั้งคันเป็นไปไม่ได้คาซิยะร้องนั่นมันพลังแห่งราชินีน้ำแข็งเธอทำได้เสียงของไลลาและไลราดังก้องในหัวพลังนี้เกิดจากความรักที่บริสุทธิ์ที่สุดมินเหยียบคันเร่งสุดแรงรถคริสตัลพุ่งทะยานไปข้างหน้าทุกที่ผ่านกลายเป็นน้ำแข็งแม้แต่เปลวไฟสีดำของคาซิยะก็แข็งตัวและแตกกระจายไม่คาซิยะตะโกนพยายามเรียกพลังไฟทั้งหมดที่มีข้าเป็นถึงราชาปีศาจข้าจะแพ้ให้มนุษย์ไม่ได้เปลวไฟมหึมาพุ่งเข้าใส่รถของมินแต่เธอไม่หวั่นเธอรู้ว่ามีพลังของความรักห่อหุ้มเธออยู่นี่เพื่อไลลามินตะโกนพุ่งตัวไปข้างหน้านี่เพื่อไลราเธอทะลุผ่านเปลวไฟและนี่เพื่อทุกคนที่เธอทำร้ายรถคริสตัลพุ่งชนเข้ากับร่างยักย้ายของคาซิยะเต็มแรงเสียงกรีดร้องของราชาปีศาจไฟดังสนั่นก่อนที่ร่างของเขาจะถูกห่อหุ้มด้วยน้ำแข็งตัวจากเท้าขึ้นมาเรื่อยๆนี่มันเป็นไปไม่ได้เขาพูดคำสุดท้ายก่อนที่ร่างทั้งหมดจะกลายเป็นรูปปั้นน้ำแข็งและแล้วรูปปั้นนั้นก็แตกละเอียดพร้อมกับเสียงระเบิดที่ดังสนั่นไปทั่วสนามแข่งมินหยุดรถหัวใจเต้นรัวเธอทำได้แล้วเธอเอาชนะราชาปีศาจไฟได้แล้วแต่ชัยชนะนี้มีความหมายอะไรถ้าไม่มีไลลาอยู่ข้างๆยังไม่จบหรอกเสียงของไลราดังขึ้นมองนั่นสิเบื้องหน้าท่ามกลางซากน้ำแข็งที่แตกกระจายมีแสงสีทองลอยอยู่ถ้วยวิญญาณลอยอยู่เบื้องหน้าเรืองแสงสีทองอ่อนดูเรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยพลังมหาศาลมินค่อยๆเดินเข้าไปหาในมือยังกำผลึกน้ำแข็งชิ้นสุดท้ายของไลลาไว้แน่นนี่คือชัยชนะของเธอเสียงของกรรมการดังก้องจงเลือกความปรารถนาของเธอและถ้วยวิญญาณจะทำให้มันเป็นจริงมินยื่นมือออกไปแตะถ้วยสัมผัสได้ถึงพลังโบราณที่แผ่ซ่านออกมาเธอเห็นภาพวิญญาณมากมายที่ถูกกักขังอยู่ภายในรวมถึงเหล่าผู้แพ้จากการแข่งขันครั้งก่อนเธอสามารถขอทุกอย่างที่ต้องการเสียงของไลราดังขึ้นจากจี้อำนาจชีวิตอมตะหรือแม้แต่การกลับบ้านอย่างปลอดภัยมินสายหน้าน้ำตาไหลรินลงบนถ้วยฉันต้องการแค่เธอต้องการไลลากลับมาเธอยกถ้วยขึ้นผลึกน้ำแข็งในมืออีกข้างเริ่มเรืองแสงขอให้ไลลาฟื้นคืนชีพมินอธิษฐานเสียงสั่นเครือไม่ใช่แค่เธอแต่ขอให้ทุกวิญญาณที่ถูกกักขังในนี้เป็นอิสระให้พวกเขาได้กลับมามีชีวิตอีกครั้งถ้วยวิญญาณสั่นไหวแสงสีทองเปลี่ยนเป็นสีขาวบริสุทธิ์พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นลำแสงมหึมานี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เสียงกรรมการดังขึ้นอีกครั้งที่ผู้ชนะเลือกช่วยเหลือผู้อื่นแทนที่จะเอาประโยชน์ใส่ตัวแสงสว่างจากถ้วยแตกออกเป็นประกายนับพันวิญญาณที่ถูกกักขังค่อยๆหลุดพ้นลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อนจะจางหายไปกลับคืนสู่ร่างที่พวกเขาเคยมีผลึกน้ำแข็งในมือของมินลอยขึ้นห้อมล้อมด้วยแสงสีฟ้าอ่อนมันเริ่มขยายตัวก่อรูปร่างขึ้นทีละน้อยแสงสว่างวาบจ้าบาดตามินต้องยกมือขึ้นบังเมื่อแสงจางลงเธอลดมือลงช้าๆและต้องกลั้นหายใจด้วยความตกใจร่างของไลลาปรากฏขึ้นตรงหน้าแต่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปไม่มีผิวสีฟ้าอมขาวไม่มีเขี้ยวเล็กๆไม่มีออร่าเย็นเยือกแทนที่จะเป็นปีศาจน้ำแข็งเธอมีร่างเป็นมนุษย์ผมสีเงินกลายเป็นสีดำสนิทดวงตาสีทองเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลอบอุ่นผิวขาวซีดกลายเป็นผิวสีน้ำ
เพิ่งอ่อนเธอสวมชุดกิโมโนสีขาวที่มีลวดลายเกล็ดหิมะมินไลลาเอ่ยเบาๆน้ำตาไหลรินจากดวงตาที่เป็นมนุษย์ไม่กลายเป็นผลึกน้ำแข็งอีกต่อไปฉันกลับมาแล้วไลลามินวิ่งเข้าไปกอดร่างที่อบอุ่นของคนรักไม่ใช่ความเย็นเฉียบอีกต่อไปแต่เป็นไออุ่นของชีวิตจี้คริสตัลที่คอของมินเรืองแสงอีกครั้งพี่สาวเสียงของไลราดังขึ้นแต่คราวนี้มีความสุขในน้ำเสียงไลลายิ้มทั้งน้ำตาเธอยังอยู่ที่นี่ฉันจะอยู่กับพวกเธอเสมอไลราตอบในฐานะผู้พิทักษ์ความรักของพวกเธอมินมองดูถ้วยวิญญาณที่ยังคงเรืองแสงทำไมเธอถึงกลายเป็นมนุษย์ล่ะเพราะนี่คือพรที่แท้จริงเสียงของกรรมการตอบความรักที่บริสุทธิ์ของเธอไม่เพียงทำลายคำสาปของปีศาจน้ำแข็งแต่ยังมอบชีวิตใหม่ให้กับทุกคนชีวิตที่พวกเขาจะได้รักอย่างที่หัวใจต้องการไลลาซบหน้ากับอกของมินฉันไม่ต้องกลัวว่าจะละลายอีกแล้วไม่ต้องกลัวว่าความรักจะทำร้ายฉันมินยิ้มกอดไลลาแน่นขึ้นสัมผัสได้ถึงหัวใจที่เต้นแรงของทั้งคู่แต่แล้วเธอก็นึกขึ้นได้หยดน้ำตาแห่งการเดินทางในกระเป๋าเธอยังมีทางเลือกที่จะกลับบ้านกลับไปหาครอบครัวไลลาเงยหน้ามองมินดวงตาสีน้ำตาลฉายแววเข้าใจเธอต้องตัดสินใจแล้วล่ะมินมองหยดน้ำตาแห่งการเดินทางในมือแล้วมองไปที่ไลลาที่ยืนอยู่ตรงหน้าในร่างมนุษย์ที่งดงามและอบอุ่นเธอสละความเป็นปีศาจเพื่อฉันเหรอมินถามอย่างตกใจทั้งที่เธอเป็นถึงเจ้าหญิงแห่งดินแดนน้ำแข็งมีพลังมหาศาลแต่ยอมสละทุกอย่างเพื่อมาเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาไลลายิ้มน้ำตาไหลรินจากดวงตาสีน้ำตาลที่อบอุ่นไม่ใช่ดวงตาสีทองที่เย็นเยียบอีกต่อไปฉันเลือกความรักเธอเอื้อมมือมาแตะแก้มของมินสัมผัสอบอุ่นแทนที่ความเย็นเฉียบและฉันจะไม่มีวันเสียใจกับการตัดสินใจนี้จี้คริสตัลที่คอของมินเรืองแสงอีกครั้งและฉันจะคอยดูแลพวกเธอเสมอเสียงของไลราดังขึ้นในฐานะผู้พิทักษ์แห่งรักมินมองหยดน้ำตาแห่งการเดินทางอีกครั้งก่อนจะยิ้มและโยนมันทิ้งไปฉันก็เลือกความรักเหมือนกันทันใดนั้นแสงสีทองจากถ้วยวิญญาณก็สว่างวาบขึ้นอีกครั้งห่อหุ้มพวกเธอไว้ในอ้อมกอดแห่งแสงความรักของพวกเธอได้ทำลายกำแพงระหว่างสองโลกเสียงของกรรมการดังก้องและสร้างสะพานเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกปีศาจจากนี้ไปทั้งสองโลกจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขโลกรอบตัวเริ่มเปลี่ยนแปลงทีละน้อยดินแดนปีศาจค่อยๆจางหายท้องฟ้าสีม่วงเปลี่ยนเป็นสีฟ้าสดใสดวงจันทร์ทั้งสามถูกแทนที่ด้วยดวงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณถนนคริสตัลกลายเป็นลาดยางของสนามแข่งฟูจิสปีดเวย์เวลาในโลกมนุษย์ยังคงเดินต่อไปไลลากระซิบเหมือนว่าเธอแค่จบการแข่งขันรายการสุดท้ายของฤดูกาลใช่มินยิ้มและฉันก็ได้รางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดพวกเธอได้ยินเสียงโห่ร้องดีใจจากอัธจันทร์เห็นทีมงานวิ่งมาแสดงความยินดีแต่ทุกอย่างดูเหมือนอยู่ในโลกอีกใบโลกที่ตอนนี้พวกเธอจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันยินดีต้อนรับกลับบ้านมินกระซิบดึงร่างของไลลาเข้ามาใกล้บ้านของฉันคือที่มีเธออยู่ไลลาตอบรอยยิ้มสดใสกว่าที่เคยเป็นมาและตอนนี้เราจะได้สร้างบ้านของเราด้วยกันทั้งสองกอดกันท่ามกลางแสงอรุณรุ่งก่อนที่ริมฝีปากของพวกเธอจะแนบชิดกันอย่างอ่อนโยนเป็นจูบที่อบอุ่นและหวานละมุนไม่ใช่ความเย็นเยือกของปีศาจอีกต่อไปแต่เป็นความรักที่แท้จริงของหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกันกลีบดอกซากุระร่วงโปรยปลายลมเย็นพัดผ่าน
และจากที่ไหนสักแห่งพวกเธอได้ยินเสียงหัวเราะอันแผ่วเบาของไลราเสียงหัวเราะแห่งความสุขที่ในที่สุดความรักก็ชนะทุกสิ่งและนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่เรื่องราวของนักแข่งรถสาวและอดีตเจ้าหญิงน้ำแข็งที่พิสูจน์ให้เห็นว่าความรักสามารถทำลายทุกกำแพงข้ามผ่านทุกมิติและเอาชนะทุกคำสาปในวันที่โชคชะตาพาฉันมาสู่โลกที่ไม่เคยคาดฝันดวงตาสีทองที่มองมาทำให้หัวใจสั่นไหวเธอยังเฉียบดังน้ำแข็งแต่รักของเราร้อนแรงเกินใครความเร็วและพลังที่มีไม่อาจเทียบพลังในหัวใจแม้เราจะต่างพบต่างไกลแต่รักจะพาเราก้าวไปข้ามีเพื่อพ้องเพื่อรักของเราไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือมนุษย์ธรรมดาหัวใจที่เต้นเป็นหนึ่งเดียวจะนำทางเราผ่านทุกปัญหาเส้นทางแข่งขันยาวไกลอุปสรรคมากมายรออยู่แต่ในเธอเคียงข้างกันทุกความกลัวก็จางหายและแม้ต้องสละทุกอย่างเพื่อให้เรารักกันได้ฉันยอมทุกอย่างเพื่อเธอเพราะรักของเราคือนิรันดร์เพราะรักของเราคือนิรันดร์ความเร็วและพลังที่มีไม่อาจเทียบพลังในหัวใจแม้เราจะต่างพบต่างไกลแต่รักจะพาเราก้าวไปข้ามีเพื่อพร้อมเพื่อรักของเราไม่ว่าจะเป็นปีศาจหรือมนุษย์ธรรมดาหัวใจที่เต้นเป็นหนึ่งเดียวจะนำทางเราผ่านทุกปัญหาเส้นทางแข่งขันยาวไกลอุปสรรคมากมายรออยู่แต่มีเธอเคียงข้างกันทุกความกลัวก็จางหายและแม้ต้องสละทุกอย่างเพื่อให้เรารักกันได้ฉันยอมทุกอย่างเพื่อเธอเพราะรักของเราคือนิรันดร์เพราะให้เรารักกันได้ฉันยอมทุกอย่างเพื่อเธอเพราะรักของเราคือนิรันดร์คือนิรันดร์เมื่อรักคือนิรันดร์นิรันดร์เราคือนิรันดร์หรือผ่านเวลาคำทุกมิติเพื่อได้รักเธอตลอดไป